Facebook ขึ้นแจ้งเตือนไลฟ์สดบ่อยมากอยากปิดไม่ให้แจ้งเตือนทำอย่างไรชมวิธีกันเลยครับวิธีการก็คือไปที่3ขีดมุมขวาด้านล่างนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงไปตรงที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแตะตั้งค่าแล้วก็เลื่อนหาการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับเลือกวิดีโอจากนั้นก็เลื่อนปิดอนุญาตการแจ้งเตือนบน Facebook ครับแตะปิดเพียงเท่านี้ Facebook ของเราก็จะไม่แจ้งเตือนการถ่ายทอดสดต่างๆที่มาจากเพจหรือเพื่อนของเราใน Facebook แล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ iPhone นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ